ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยกลับบ้านกันหรือยังนะครับค่ำๆมืดๆตอนนี้เนี่ยพี่ก็อยู่ที่ผมอยู่ที่บ้านนะครับอยู่ที่บ้านนะอยู่ที่บ้านนะฮะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เตรียมการนะครับเตรียมการที่จะทำบุญนะครับเตรียมการที่จะทำบุญงานทุกอย่างเนี่ยมันยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จดีแล้วกันงานทุกอย่างยังไม่เสร็จดีก็เลยจะต้องเร่งกันเต็มที่นะครับเนี่ยนะบนบ้านเนี่ยช่างยังมาติดมุงลวดนะครับมุ้งจีบนะครับมุ้งจีบนะแล้วก็นี่ฮะเร่งวันนี้เร่งงานบอกตรงเลยบางทีเนี่ยผมเองเนี่ยประสานงานนะครับมีผู้รับเหมาอยู่4 รายมานั่งเจอกันนะผู้รับเหมา4 รายเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นงานที่ Amazing นะอันนี้คือแท่นเจ้าที่นะครับแท่นเจ้าที่มันอาจจะนี่คือแท่นเจ้าที่นะที่เพิ่งเสร็จนะครับเนี่ยเป็นคอนกรีตสแตมป์นะครับพรุ่งนี้จะมีเจ้าที่ศาลพระภูมินะครับมามาตั้งนะครับมีพราหมณ์มาแล้วมาตั้งนะครับนะก็เตรียมการเพราะว่าวันศุกร์นี้นะครับเราจะทำบุญนะครับผมจะทำบุญนะก็ที่เปิดไฟคือทีมงานติดมุ้งลวดนะกันยุงมุ้งกันยุงนะครับมุ้งกันยุงทั้งแบบสไลด์แล้วก็แบบมุ้งจีบนะทุกวันนี้เขาใช้มุ้งจีบนะครับใช้มุ้งจีบนะแล้วก็รั้วนะมอเตอร์ไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วอันนี้เล่าให้ฟังว่าพี่ทำรั้วเนี่ยมีมอเตอร์ไฟฟ้าไอตัวเนี้ยมันดีนะครับเพราะว่าความต้องการที่ผมบอกไปก็นี่ยี่ห้อนี้นะจริงๆมันมีหลายยี่ห้อแหละข้อดีคือสั่งการด้วยมือถือได้ปกติเราต้องใช้รีโมทใช่ไหมครับต้องสั่งการด้วยมือถือได้สามารถสั่งการด้วยมือถือได้เนี่ยสั่งการด้วยมือถือได้นะครับตอนนี้ก็รอช่างอยู่อันนี้เป็นรั้วหลังบ้านประตูหลังบ้านนะครับประตูหลังบ้านเขาบอกคืนนี้เสร็จแน่ครับอะไรเงี้ยผมก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้แหละกับช่างนะครับโอ้มืดเลยนะก็ถามว่าถ้าเราสร้างบ้านเนี่ยเราวางระบบไอทียังไงใช่ไหมนะมืดตื้อเลยโทษทีนะพวกเรานะมืดตื้อเลยนะเผื่อเรามีคำแนะนำไงใครมีคำแนะนำผมบ้างครับตอนนี้ถามว่าอินเทอร์เน็ตเข้าหรือยังอินเทอร์เน็ตเข้าแล้วเข้าเข้าตั้ง4-5 เดือนแล้วอินเทอร์เน็ตที่บ้านนะครับเข้านะครับก็ไม่ต้องถามว่าเป็นยี่ห้ออะไรอินเทอร์เน็ตมันมีให้เลือกแค่3 Bสวัสดีครับ BSM ใส่ Sono Off ไว้ในครับโอ้เยี่ยมครับบางทีผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้นะไม่ได้แต่ว่ามีความต้องการเอ่อคุณคุณก็ซิล่าเนี่ย SME บอกผมนะ BSM ใส่ Sono Off เหรอครับ Sono Off Sono Off ไว้ข้างในเขาบอกว่ามันสามารถ connect Wi-Fi แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไปโหลดแอปแล้วก็สั่งเปิดปิดผ่านมือถือได้มันก็เป็นเหมือน IoT อันนึงถูกไหมไอ้ตรงไอ้เนี่ยนะที่อยู่ตรงประตูนะครับมี IoT เป็น IoT อย่างหนึ่งปัจจุบันมันมี IoT เยอะใช่ไหมใครแบบว่าเก่งเรื่อง IoT แชทมาบอกหน่อยนะครับแชทบอกหน่อยพี่เองเนี่ยทำ System Infra ทำเน็ตเวิร์กทำกล้องทำนั่นนู่นนี่แต่บางทีเนี่ยไอ้พวกที่เป็นอะไรนะ IoT ผมก็ไม่ได้ทำไม่ได้เชี่ยวชาญเลยล่ะนะครับก็ในบ้านเนี่ยนะใช้ Wi-Fi ในบ้านนี่มี Wi-Fi นะครับแต่ไม่ได้ติดออกมาข้างนอกนะติดเดี๋ยวจะใช้ Wi-Fi ติดออกมาข้างนอกอยู่เหมือนกัน Wi-Fi ที่บ้านเนี่ยใช้ยี่ห้อ TP-Link นะครับทำไมต้อง TP-Link ล่ะก็จริงๆก็ deliver ส่งมอบดีไซน์ระบบให้ลูกค้าอยู่ประจำนะครับอะไรที่มันเป็นราคาที่ดีแล้วก็ performance ดีเนี่ยก็คือ TP-Link นะแล้วก็ซื้อOmada controller ที่เป็นตัวเล็กนะครับ U200มั้ง Omada นะบางทีเนี่ยพวกเราจะใช้ Wi-Fi แต่นึกถึงถ้าโซโหนะจริงๆTP-Link มันไม่ใช่โซโหอย่างเดียวนะ TP-Link เนี่ยผมเคยออกแบบงานให้เนี่ยลูกค้าที่นะครับคอนเซิร์นเรื่องราคา
แต่อยากได้คุณภาพยังโอเค ใช้งานได้แล้วก็ไม่มีปัญหาเงี้ย TP-Link นั่นแหละใช้ได้เลยนะครับ มีทั้งนะถ้าไม่ถ้าไม่ซื้อฮาร์ดแวร์คอนโทรลเลอร์ที่เป็นโอมาดะแบบไอ้บล็อกนะครับ ก็ใช้ซอฟต์แวร์คอนโทรลเลอร์ก็ได้ลงบนคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งก็คอนโทรลไอ้ Wi-Fi ได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะดี ราคาไม่ได้สูงเนาะราคา 2-3 พันเนี่ยนะครับคอนโทรลเลอร์จริงๆก็ 3-4 พันนี่แหละใช่ไหมไอโอมาดะคอนโทรลเลอร์นะครับนะแล้ว AP มันเนี่ยก็สวยนะโอมาดะเนี่ยนะเดี๋ยวผมให้ดูนะ ไม่ใช่ว่าพี่เองเนี่ยเปิดไฟตรงไหนวะเนี่ยนะยังไม่คุ้นกับเดี๋ยวนะโอ้ my god โอเคเนี่ยฮะนะมีตู้แลกที่นี่อาจจะมีเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะแต่ว่าไอ้ตู้ที่มันใส่เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้หรอกนะพวกเราเนี่ยใช้ตัวนี้ไงเนี่ยโอมาดะเห็นไหมU200อินเทอร์เน็ตก็ AS นะครับเห็นไหมตู้นี้ไม่ได้มีอะไรฮะมี UPS มีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่แน่นอนว่า CCTV พอดียังไม่ได้ติดตั้ง CCTV ครับยังไม่ได้ติดตั้ง CCTV นะครับตู้ก็แหละพอดีอาจจะมีฝุ่นหน่อยเดี๋ยวแม่บ้านมาจัดการให้นะครับไม่ได้เอาน้ำมาเช็ดนะ เอาผ้ามาเช็ดน้ำเช็ดไม่ได้ถูกไหมครับที่บ้านใช้ FortiGate 80F โอ้ my god หรูหรานะครับเนี่ย FortiGate 80F เลยนะคุณก็ซิล่าไม่ธรรมดานะครับ AP 12เจ๋งคุณเจ๋งมากครับเจ๋งมากแต่ผมไม่ใช้ Aruba แต่ที่ออฟฟิศแต่ใช้ Aruba นะครับ AP 303มั้งที่ออฟฟิศนะดีครับขอบคุณมากครับที่แนะนำที่ออฟฟิศก็ใช้ FortiGate แต่ว่าที่บ้านเองเนี่ยวันหน้าก็ค่อยซื้อมาแล้วกันนะยังไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่สุดยอดคุณเป็นคนไอทีสุดยอดมากนะครับเออนี่คือบอกเลยนะว่าเนี่ยฮะเนี่ยตัวนี้ครับผมใช้ตัวนี้เพราะอะไรมันสวยไงมันสวยนะมันสวยตัวนี้สวยนะครับผมติดกี่ตัวล่ะผมติด2 ตัวนะผมติด2 ตัว3 ตัวผมติด3 ตัวชั้นบน2 ตัวนะครับแต่ไอตัวเนี้ยน่าจะเป็น EAP 245จริงๆมันมีหลายตัวนะแต่เราเลือก EAP 245มานะครับนี่ฮะนะก็เป็นสวยครับมันดูมีสไตล์นะครับถ้าไปใช้ AP Cisco Aruba ผมก็ว่ามันไม่สวยเท่าไอ้นี่นะครับส่วน performance เนี่ยห้องจริงตอนนี้ก็ไม่รู้สึกหรอกว่ามันเป็นยังไงนะครับว่าอันไหนที่แบบเจ๋งกว่ากันอะไรเงี้ยแน่นอน Enterprise มันเจ๋งกว่าแล้วล่ะแพงกว่าด้วยแพงกว่าด้วยนะครับโอ้ปลั๊กไฟเยอะเหลือเกินนะครับโอ้แต่เจ๋งมากเลยนะแต่จริงอารูบ้าก็เสถียร stable มากครับในบรรดา AP ที่ผมใช้นะครับแล้วเอ่อ CCTV CCTV เพื่อนๆใช้ยี่ห้ออะไรครับพวกเราใช้ยี่ห้ออะไรปกติผมก็ใช้แต่ฮิกมีอะไรที่เจ๋งๆไหมเจ๋งๆกว่าฮิกไหมอย่าบอกว่าเป็นบอสเป็นอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่ามันก็เจ๋งจริงแหละนะแล้วมันราคาก็สูงกว่าด้วยใช่ไหมครับแนะนำกันได้นะเพื่อนๆนะแนะนำกันได้นะครับเออก็คิดว่าจะติดตั้ง AP รอบบ้านนะครับรอบบ้านแล้วก็นอกจากนั้นก็เหรออะไรอีกันนะจริงๆไฟรอบบ้านก็ต้องเป็นโซลาร์เซลล์ใช่ไหมถึงจะโอเคเพราะว่าถ้ามาเดินไฟทั้งบ้านแล้วก็ลากสายไปไม่ไหวแน่ๆครับไม่ไหวแน่ๆคิดว่าต้องเป็นโซลาร์เซลล์ เพราะว่าแน่นอนติดตั้งง่ายสะดวกนะครับสะดวกเดี๋ยวผมไม่รู้เพื่อนๆจะเบื่อหรือเปล่านะเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังว่าเอาห้องจริงสร้างบ้านเนี่ยเป็นปีแล้ว
บ้านหลังเนี้ยเสร็จตั้งแต่เดือน11ปีที่แล้วนะครับพอสร้างเสร็จก็บิวอินนะครับพอบิวอินระหว่างบิวอินก็ทำรั้วนะครับรั้วที่เราเห็นเนี่ยครับรั้วที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นรั้วแบบเขาเรียกว่าอะไรนะรั้วคอนกรีตสำเร็จรูปนะใครจะสร้างบ้านนะครับรั้วมันมีแบบที่หนึ่งก็คือรั้วแบบที่เราก่อขึ้นมามีคนบอกว่าใช้โซลาร์เซลล์ยี่ห้อไหนคะอยากตามบ้างเออโซลาร์เซลล์ตอนนี้โซลาร์เซลล์ตอนนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้มียังไม่ได้มีใช้ที่บ้านนะครับยังไม่ได้มีใช้ที่บ้านยังไม่ได้มีใช้ที่บ้านแต่ว่าที่ว่าโซลาร์เซลล์คือไฟโซลาร์เซลล์ก็คือไอที่เอาไฟมาปักเนี่ยเห็นมืดๆไหมนู่นถ้าสมมติว่านู่นนะไกลๆตัวนะถ้าสมมติว่าผมต้องเดินไฟไปมันก็ต้องลำบากในการจัดการเราก็เอาโซลาร์เซลล์ใช่ไหมโซลาร์เซลล์จะดีกว่านะครับแต่คิดอยู่ว่าโซลาร์เซลล์เอ่อจะเอามาใช้ในบ้านไหมเอาเข้าจริงก็ตอนกลางวันเราก็อยู่กันปะปลายตอนกลางคืนโซลาร์เซลล์อาจจะยังไม่จำเป็นที่บ้านหลังนี้ไฟเป็น3เฟสนะครับไฟ3เฟสนะครับไฟ3เฟสแล้วก็บาลานซ์เฟสดีๆจริงๆถ้าไฟเฟสเดียวถ้าเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะๆไฟเฟสเดียวจะจ่ายค่าไฟแพงกว่าไฟฟ้า3เฟสเชื่อไหมเพราะว่าทุกอย่างมันมาลุมที่เฟสเดียวเวลามันสตาร์ทมีอะไรเนี่ยมันมีค่าแรงกระชากพวกนี้ดังนั้นน่ะถ้าสมมติว่าจะสร้างบ้านหรือกำลังจะสร้างบ้านนะผมแนะนำเลยนะว่าทำไฟฟ้าแบบ3เฟสจะดีกว่าเราแยกได้อย่างเช่นเบรกเกอร์แอร์เฟสนี้นะเบรกเกอร์เครื่องทำน้ำอุ่นเบรกเกอร์ปลั๊กไฟส่องสว่างเราแยกกันนะครับแล้วก็เอ่อแล้วก็อะไรนะถ้ามีรถไฟฟ้าถ้ามีรถไฟฟ้าผมไปคุยกับการไฟฟ้าเขาบอกว่าถ้ามีรถไฟฟ้าเนี่ยสามารถมาขอหม้อมิเตอร์ใหม่ได้แยกต่างหากใช่ไหมครับเพราะมิเตอร์รถไฟฟ้านั้นเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าถูกตอนช่วงกลางคืนใช่ไหมใครมีประสบการณ์ก็อาจจะแชร์ผมยังไม่มีประสบการณ์นะเพราะผมเองก็ยังไม่ได้ใช้รถไฟฟ้านะครับมีรถกอล์ฟไฟฟ้าแต่เขาบอกชาร์จแป๊บเดียวก็เต็ม4-5 ชั่วโมงเต็มนะครับดังนั้นผมก็เลยยังไม่ได้วางแผนเรื่องเอาโซลาร์เซลล์มาในอนาคตค่อยว่ากันว่าแล้วลงทุนไปแล้วมันคุ้มจริงไหมครับผมไม่แน่ใจว่าค่าไฟต่อเดือนคูณไปทั้งปีกับไอ้ลงทุนโซลาร์เซลล์เลยอ่ะมาคูณเป็นปี2ปี3ปีกว่าจะคุ้มทุนมัน3ปีอย่างเงี้ยเอาจริงๆก็ใครมีวิธีคิดว่ามันคุ้มยังไงแบบเจ๋งๆให้ผมได้มันคุ้มนะพี่รักอะไรเงี้ยคุณรักอย่างเงี้ยก็บอกผมได้นะครับเอ่อคุณก็ซิล่าบอกว่า 80F รองรับโหลด IoT แยก VLAN CCTV Wi-Fi Solar Cell อ๋อโอเคครับดีครับดีครับดีครับมีเพื่อนที่อยู่ในวงการไอทีด้วยกันหรือแน่นอนว่าเรามีประสบการณ์การใช้ไอทีแตกต่างกันเนาะผมว่าดีนะที่บอกผมนะครับนี่ถือว่าเป็นไอทีขั้นเทพเลยนะคุณก็ซิล่า SME โหลด IoT ด้วยจริงๆมันมีความสำคัญนะเพราะว่ายุคนี้อุปกรณ์อะไรก็ตามในบ้านเรามันมี IoT เยอะทีวีแม้กระทั่งโรบอทนั่นโน่นนี่ผมว่าเป็นไปได้แล้วพอแยกกราฟิกแยก VLAN แยกได้เบิร์กันเนี่ยนะครับก็จะทำให้มีความ security มากยิ่งขึ้นอ่ะผมว่าดีครับดีเลยนะครับผมก็เดี๋ยวค่อย develop เดี๋ยวค่อยพัฒนาไปนะครับเดี๋ยวค่อยพัฒนาไปนะครับสอนย้าย VM ไปพอกม็อกนะครับเฮ้ยมันมีคลิปที่ผมทำนะย้าย VM ไปพอกม็อกอ่ะเออมันไม่ได้ย้ายแบบง่ายๆนะมันต้องมีชั้นเชิงนิดนึงนะครับมีแน่นอนนะครับจริงๆไปดูในคลิปของพี่รักได้นะมันจะมีเลยว่าต้องทำยังไงนะครับต้องทำยังไงไปดูตรงคลิปนั้นก่อนให้เป็นไอเดียนะครับเป็นไอเดียคืออะไรก็ตามที่เวลาเราย้าย Windows เอา Windows ก่อนถ้าย้าย Linux จาก Proc
จาก VMware มา Proxmox ก็ง่ายแต่การย้ายมันเนี่ยมันจะมีเรื่องการ copy image VMDK ข้ามไปเนาะโอ้อันนี้ลงเทคนิคเยอะไปไม่เอาละเนาะมีนะที่สอนนะครับมีคลิปที่ผมสอนไว้นะโอเคเอ่อมีอะไรอีกบ้างอ่ะนะไฟเออไฟนะครับไอไฟรั้วนะครับไฟรั้วที่ผมให้พวกเราเห็นเนี่ยครับตรงเนี้ยที่มันส่องสว่างเนี้ยไฟรั้วเนี่ยที่ทำนะครับเป็นไฟรั้วที่ตอนเย็นพอไม่มีแสงใช่ไหมมันจะมีเซ็นเซอร์แสงใช่ไหมแล้วมันก็เปิดนะครับพอมืดปุ๊บมันก็เปิดพอเช้าปุ๊บมันก็ปิดนะครับแต่ทีเนี้ยแน่นอนว่ามันก็ต้องกินไฟฟ้าเยอะมี26หลอด27มี26หลอดนะครับเยอะเลยล่ะเยอะเลยนะผมก็คิดอยู่ว่าในอนาคตจริงๆมันก็เหมือนไทม์เมอร์แหละนะครับมันก็เหมือนไทม์เมอร์แหละไอโซลูชันนี้ก็ถือว่าโอเคแทนที่เราจะต้องมาเปิดสมมติเรากลับบ้านค่ำมันก็เปิดให้อัตโนมัติเวลาจะเข้าบ้านมันก็ง่ายใช่ไหมครับนะโอเคช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยครับว่าผมเองอาจจะยุ่งหน่อยนะยุ่งนิดนึงครับจริงๆเนี่ยที่ออฟฟิศเนี่ยที่บริษัทเองเนี่ยนะพี่เล่าให้ฟังว่างานค่อนข้างเยอะเลยนะครับพี่รักเลยไม่ได้ทำคอนเทนต์การเข้าออกการมาไลฟ์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้ได้มาพบเจอกับทุกท่านง่ายมากขึ้นนะครับง่ายมากขึ้นช่วงนี้ทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังว่าหนึ่งละงาน migration ระบบนะครับงาน migration ระบบคลิปอะไรที่ผมหาไม่เจอคุณแซนมันชื่อขออนุญาตสมมติมาหาคุณแซนนิดนึงนะมันชื่อเอ่อย้ายจาก VMware มายัง Proxmox น่าจะเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาคมนี่แหละที่ทำนะน้องไปดูนะครับไล่ตรงดูวีโอดูนะช่วงนี้ที่ทำก็คือว่าผมเจอที่พวกเรานี่แหละนะครับที่รู้จักกันในช่อง Tech Adopt ก็แปลกดีนะครับก็ต้องบอกพวกเราว่าในช่อง Tech Adopt เองเนี่ยผมก็อยากจะเอาความรู้และประสบการณ์มาเล่าด้วยความจริงใจแท้จริงนะครับเพื่อที่จะเอาความรู้ตรงนั้นมาเล่าให้ฟังแล้วแน่นอนว่าพวกเรารับฟังคนที่เป็นอยู่ในวงการไอทีมีแต่คนที่เก่งอยู่แล้วล่ะนะครับเพราะว่าพวกเราคือคนไอทีเนาะดังนั้นเนี่ยคนไอทีเนี่ยพอรับฟังอะไรมาเนี่ยจะเข้าใจว่าอันไหนจริงอันไหนไม่จริงลูกค้าก็เหมือนกันนะครับทุกวันนี้ผมพัฒนาตัวเองขึ้นได้ดีขึ้นนะครับก็เพราะว่าบางทีเนี่ยไปเจอคนที่เก่งๆนะครับอย่างพวกเราไปเจอลูกค้าอย่างเราไปเจอคู่ค้านะครับเขาก็มาให้ความรู้อะไรต่างๆเราใช่ไหมครับแต่เราไปเจอลูกค้าเนี่ยเขาจะมีโจทย์อย่างผมไปเจอลูกค้าผมเนี่ยผมก็มีโจทย์เขามีโจทย์ให้ผมนะครับเขามีโจทย์ให้เราเลยล่ะมีคำถามยากๆให้เราเลยล่ะพอมีคำถามยากๆเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเรามีประสบการณ์มีความรู้เราจะสามารถตอบคำถามตรงนั้นได้เลยและเขาเหล่านั้นก็หวังว่าไอ้คนที่มาเจอเนี่ยมันจะหวังพึ่งได้จริงหรือเปล่าวะมันจะหวังพึ่งได้จริงหรือเปล่าหรือมันขี้โม้หรือมันอะไรพวกเนี้ยนะครับซึ่งนั่นแหละคือโอกาสผมเองก็ได้รับโอกาสจากตรงนี้แหละแน่นอนมันไม่ได้ง่ายนะมันไม่ได้ง่ายต้องเขาเรียกว่าอะไรนะก็ต้องเตรียมตัวพร้อมก็คือมีความรู้และมีความเข้าใจอย่างแท้จริงนะครับเอ่อคลิปชื่ออะไรครับ ถ้าพี่หาเจอเดี๋ยวพี่จะส่งให้ดูนะคุณ SME คุณกัสซิล่า SME บอกว่า3เฟสใช้ TOU มีออฟมีออฟพีคอ๋อโอ้เยี่ยมครับโอเคได้ครับขอบคุณมากครับผมใช้รถยนต์ที่เป็นปลั๊กอินไฮบริดอยู่นะครับก็เดี๋ยวเอาตอนที่อีกสักพักหนึ่งอาจจะลองไปขอดูแต่ขอดูค่าไฟก่อน บางทีเอามาแล้วตัวเองยังไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้อยากใช้รถไฟฟ้าเพราะว่าครับผมขอถอยรถเข้ามาข้างในได้ไหมได้ครับได้ครับของลงนะได้ครับพูดรับเหมาผมยังไม่อยากไปรถไฟฟ้าดีไหมดีแรงนะครับเพราะผมก็ใช้ปลั๊กอินไฮบริด
และกด Electric Boat ได้ มันก็แรงจริง แต่ยังไม่อยากไปเพราะว่า เดี๋ยวรออีกยาวๆเนาะอีกยาวๆนะครับ ก็ขอบคุณคุณก็สลา FDE น่าจะใช้รถไฟฟ้าใช่ไหมครับเนี่ย ให้ข้อมูลละเอียดยิบเลยนะเนี่ย เขาบอกเลยพีค4 ทุ่มถึง9 โมงเช้าเหรอครับ ค่าไฟ2 บาท ต่อหน่วยนะครับ9 โมงเช้าถึง3 ทุ่มกว่าโอ้มันแพงกัน2 เท่าเลยนะ เกือบ2 เท่าเลย2 เท่ากว่าด้วย แพงมากๆแพงมาก นั่นแหละครับ เออโอเค นะ ก็มีคนเข้ามาจอย ผมก็ดีใจมากครับ ดีใจมากครับ น้องอะไรเนี่ย น้องอ้ำเหรอ น้องอ้ำแตง ยังไม่เคยใช้พ็อกม็อกเลย อ้าว แต่มีคนสอนแค่เบสิกแต่คิดแพง จริงๆเนี่ยในเว็บของ Prockmock เนี่ยมันมีวิดีโอนะน้องอ้ำมีวิดีโอเลยล่ะนะครับแต่ผมเองเนี่ยเนื่องจากว่าเราทำ virtualization มาอยู่แล้วนะครับเราใช้ virtualization มาอยู่แล้วแล้วก็ดีไซน์ virtualization มาให้นะครับผู้ที่รับบริการจากที่รักอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยไอ้ Prockmock เนี่ยถามว่ามันเป็นเรื่องยากไหม by design ไม่ได้ยากเลยจริงๆเนี่ยตอนนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับตลาดกับเทคโนโลยีบ้านเราเนี่ยไอทีบ้านเราเนี่ยนะระดับ Enterprise เนี่ยคือ VMware ถูกซื้อไปโดยบอ t คอมนะเกิดความโกลาหลมาก และบอ t คอมเข้ามาบริหาร VMware ก็ต้องเอาคืนถูกไหมบอ t คอมเข้ามาบริหาร VMware กลายเป็นว่ามาเปลี่ยนมา change เรื่องของอะไรอะลิขสิทธิ์ไลเซนส์ของ VMware นะมา change ลิขสิทธิ์ไลเซนส์ของ VMware นะครับแล้วก็พาร์ทตัมเบอร์เปลี่ยนไปหมดเลยไม่มี perpetual มีแต่ subscription ซึ่งจริงๆการที่เขาดีไซน์แบบนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับแต่สิ่งอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังในความรู้ก่อนหน้าเนี่ยว่า VMware เองเนี่ยนะครับต่อให้เปลี่ยนแปลงโมเดลเป็น subscription ในช่วงนี้เขาจะดูว่าลูกค้าเองที่ใช้ของเดิมซึ่งเป็น per CPU แล้วซื้อขาดลูกค้าพวกนี้เป็นลูกค้ากลุ่มที่มีตังค์อยู่แล้วแล้วก็มีการต่อ MA ทุกปีดังนั้นพอต่อ MA ทุกปีมันจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ดังนั้นพอเขาคอสคอนเวิร์ตจากแบบเดิมมาเป็นแบบ per core นะครับซึ่ง per core ของ VMware เองเนี่ยเอาห้องจริงนะมันถ้าเทียบกันนะต่อ MA แบบเดิมเนี่ยของ VMware ที่ผมเจอนะของจริงตอนนี้คือลูกค้าเองมี vSphere บวกกับ VV Center ไม่ได้หมายถึงกลุ่มคนที่ใช้ Essential Plus นะครับพอต่อเขาต้องไปต่อ vSphere Standard ต่อ vCenter Foundation หรือ Standard ก็ว่านไปหรือ vCenter Enterprise ก็ว่านไปหรือ Enterprise Plus ก็ว่านไปเขาต้องทำอย่างนั้นแต่พอเป็น Subscription ถูก Convert การจ่ายมันจะเท่ากันนั่นแหละต่อ MA ใหม่กับต่อ MA เดิมเท่ากันแต่โมเดลเปลี่ยนไปนั่นแหละโมเดลเปลี่ยนไปแต่ข้อดีคือของใหม่มันต่อแค่ vSphere Standard Subscription อย่างเงี้ยเล็กสุดคือ Standard Subscription นะตอนนี้นะเล็กสุดของ Virtualization ของ VMware คือ Standard Subscription per core มีกี่คอคูณไปเลยแต่ข้างในนั้นใน vSphere Standard per Subscription นะครับ per core เนี่ย1 license มัน include vCenter ไปแล้วเรียบร้อยนั่นคือข้อดีเพราะเวลาต่อคุณต่ออย่างหนึ่งนะครับมัน cover ไปเลยนั่นคือข้อดีเลยนะในตอนนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันลูกค้าบางที่มีเพื่อนบางคนที่คอมเมนต์มาว่าโอ้โดนหนักเลยเพราะว่าเขาอาจจะเป็นบริษัทด้านผู้ให้บริการไอทีนะหลายๆคนที่มาคอมเมนต์ตอนที่พี่รักทำคลิปไปบอกว่าโอ้ลำบากเลยครับนะเพราะเขาส่งของไม่ได้ผมไม่รู้ว่าพวกเราเจอกันบ้างไหมมีใครเจอบ้างคือเหมือนกับว่าเขาคงไปนำเสนอไลเซนส์ในโปรเจกต์เขาแล้วมันมี VMware แล้ว VMware เนี่ยมันเปลี่ยนก็เขาอาจจะ compile TOR ไปว่าเป็น vSphere Enterprise Plus นั่นโน่นนี่อะไรเงี้ยพอมันเปลี่ยนของเดิมกับของใหม่มันอาจจะหาจุดที่บอกว่าดีกว่าปกติเนี่ยในข้อกำหนดในราชการก็ต้องบอกว่าเท่ากับหรือดีกว่าใช่ไหมถ้าดีกว่าพอดีกว่าแบบนี้มันอาจจะแพงกว่าเยอะอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่ง
นะครับ แล้วจริงๆถ้าเวนเดอร์ใส่ใจแล้วก็ช่วยเหลือก็คงไม่มีปัญหา แต่บอกว่าถ้าจะส่งดีกว่ามันดันแพงมาก ขายไม่ได้นะครับ อันนี้ก็นั่นน่ะสิอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงนะแต่ก็เป็นข้อมูลหนึ่งนะเป็นข้อมูลหนึ่งที่เขาบอกเรามาไงใช่ไหมว่ามันเกิดอย่างนั้นนะครับ ดังนั้นเอ่อพอกม็อกก็น่าสนใจนะพอกม็อกผมบอกเลยว่าพี่รักบอกเลยนะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนแอพพลายเทคโนโลยีเทคอะดอปหมายถึงการเข้าใจแล้วก็แอพพลายไม่ใช่เซตอัพนะแอพพลายเราต้องแอพพลายแบบผู้รู้และเข้าใจเราต้องแอพพลายแบบผู้รู้และเข้าใจถ้าคุณไม่รู้แล้วคุณเห่อตามแล้วคุณรู้แค่เซตอัพพอกม็อกยังไงมันเรื่องอันนั้นอาจจะแย่นะพี่รักไม่แนะนำดังนั้นเวลาคุณศึกษาเรื่องไอ้พวกเนี้ยสิ่งที่ต้องทำคืออะไรเข้าใจ System Architecture ของ Proxmox ก่อนจริงๆ Proxmox 1โหนดนะครับและมี Proxmox 2โหนดเชื่อไหม Proxmox 2โหนดทำ HA กันได้ง่ายๆเลยนะทำได้ด้วย HA ได้ด้วยทำ Live โหนดเดียวจริงๆมันก็ Live Migration ได้นะแต่ไม่รู้จะไลฟ์ไปไหนแต่มันสามารถ Live Migration ค่า Storage ได้ด้วยนะลายเส้นฟรีๆเนี่ยให้โคตรเทพฟีเจอร์มาเลย Proxmox อ่ะและองค์กรไหนก็ตามถ้าอยากจะลดคอสจริงๆเนี่ยไอทีในองค์กรเนี่ยเรียนรู้ Proxmox ให้เชี่ยวชาญนะ Proxmox ดีไซน์ให้เชี่ยวชาญนะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่บอกเลย Proxmox by Design เนี่ยดีไซน์ยังไงเซิร์ฟเวอร์1เครื่องแล้วก็มีดิสหลายก้อนแล้วคุณก็ทำมันสามารถเอาฮาร์ดดิสที่อยู่ในตัวมันเนี่ยทำคุณทำ ZFS rate ก็ได้คุณไม่ทำ ZFS rate ก็ได้คุณดีไซน์แล้วคุณจะต้องทำเซปก็ได้เห็นไหมไอเรท1เรท0เรท5แล้วยังมี ZFS rate ด้วยนะโคตรเจ๋งเลยและ ZFS rate เนี่ยเอาห้องจริงเนี่ยมันก็รองรับการทำ replication มันสามารถที่จะรองรับตรงนั้นได้พอกบล็อกมันมีหลายท่านะท่าที่หนึ่งในการ deploy คุณต้องเข้าใจเซิร์ฟเวอร์บวก memory บวก disk บวก network ถ้า1โฮสต์ไม่ต้องคิดอะไรมากถ้า2โฮสต์เซิร์ฟเวอร์ RAM บวกกับ disk แบบไหนกี่เทราไบต์กี่ก้อน disk แบบไหนกี่เทราไบต์กี่ก้อนทำได้แล้วเสร็จปุ๊บพอ2โหนดทำเรทอะไรเรท ZFS replicate ยังไงนะครับดีกว่า SCI 2โหนดผมบอกเลยดีกว่า SCI 2โหนดนะ SCI 2โหนดซื้อมาเสียตังค์เปล่าเสียตังค์ฟรีเพราะอะไรมันพยายามจะทำ SCI มันแค่2โหนดไม่ต้องทำแล้วมั้งนะครับแต่ก็มีคนทำนะครับต้องเข้าใจว่าคนอยากใช้เทคโนโลยีก็เข้าใจแต่ในฐานะผู้ที่มีประสบการณ์ก็กล้าที่จะrecommendเลยว่ามันช่างไม่คุ้มค่ามันได้แค่ชื่อมันแค่ได้แคปชั่นที่ว่าเอ้ยคุณใช้ SCI แต่มันไม่ใช่ SCI มันต้อง3โหนดแล้ว Proxmox เองเนี่ยคำว่า Proxmox เองเนี่ยทำ3โหนด SCI ได้ไหมได้ SCI ของ Proxmox คือ deployment set storage นะครับเมื่อไหร่ก็ตามคุณไป distribute state storage คุณจะต้องให้ความสำคัญกับ network คุณต้องเข้าใจ network ของ Proxmox คุณต้องเข้าใจ network ของ Proxmox เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็น distributed storage นะครับหรือแม้กระทั่งคุณพยายามที่จะทำขา replication คุณต้องเข้าใจว่า network บนเซิร์ฟเวอร์ต้องดีไซน์อย่างไรอย่างเช่นขา10กิกที่มันวิ่งสำหรับ VM network ซึ่งข้างในอาจจะต้องมี VLAN ใช่ไหมคุณก็ต้องไปแกะว่าไอ้ VLAN มันเคยมาขี่บน VMware แบบนี้มันมาขี่บนไอ้ Proxmox เนี่ย how to design VLAN on Proxmox มันก็มี V switch เหมือนกันแหละคอนเซ็ปต์มันเหมือนกันแหละคอนเซ็ปต์มันเหมือนกันเลยนะครับคอนเซ็ปต์อะไรที่มันอยู่บน VMware พอมาอยู่บน Proxmox คอนเซ็ปต์เดียวกันแต่วิธีการพวกเราก็แค่ไปดูไงนะของเดิมมันวิ่งผ่านพอร์ตกรุ๊ปเราทั้ง VLAN จาก Network วิ่งเข้ามาใช่ไหมครับ Media Bundle Teaming Proxmox ก็เช่นเดียวกันก็ต้องไปดูทำ bonding ของ Proxmox ทำยังไงมันมีสเต็ปนะครับ Proxmox มีทั้งคอมมาและมีปัจจุบันนี้เป็นเวอร์ชัน8กว่าโคตรง่ายเลยแต่ conceptual ต้องเข้าใจ
ไม่ใช่เซตอัพเป็นเน็กๆแล้วคิดว่าตัวเองเก่งไม่ได้นะ เพราะการ implementation ในการเอาไปใช้งานจริง มันไม่ใช่เรื่องการเซตอัพได้แล้วครับ POC ไม่ใช่ มันต้องนึกถึงว่าถ้าเรา migration มา network วิ่งยังไง แล้ว VM gate ที่อยู่บนเนี้ย แล้ว VM gate ที่อยู่บนนี้เป็นกระตักเดิมใช้ VLAN นั่นนู่นนี่วิ่งยังไงช้าไหน เราทำ network VLAN ครั้งเข้ามาฝั่ง POC รับยังไง ถูกไหมนะแป๊บหนึ่งนะ ขอเอาน้ำก่อนนะ นะครับฝั่ง POC เอายังไงใช่ไหมนั่นแหละโคตรสำคัญเลย แล้วก็ฝั่ง replication ถ้าสมมติคุณทำเสร็จนะครับคุณก็ต้องทำว่า network แยกออกไปสำหรับ replication ทำยังไงน่าสำคัญโอ้เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับนะตั้งมือถือไว้นิดหนึ่ง ตอนนี้2 ทุ่ม ผู้รับเหมายังคงทำงานนะครับเขาเรียกงานให้พี่รักนะนั่นนะครับใครก็ตามที่ใช้ POC อยู่นะหรืออยากจะใช้นะครับ ถามว่าถ้าอยากใช้มีความเสี่ยงไหมครับพี่บอกเลยความเสี่ยงอยู่ที่ความไม่รู้ ดังนั้นคุณต้องเทสก่อนให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้งนะครับให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง storage type ของ POC ก็ต้องเข้าใจ storage type ของ POC ด้วยนะครับจะ backup POC ก็ต้องเข้าใจ backup solution ของ POC ณปัจจุบันเนี่ย POC เองเนี่ยอันที่หนึ่งนะถามว่า POC เองเนี่ยเป็นฟรีแวร์เป็นฟรีแวร์นะฮะแต่เขาขายซัพพอร์ตนะครับขายซัพพอร์ตโดยซัพพอร์ตนั้นเนี่ยมี2แบบที่1เลยเนี่ยการอัปเดต Enterprise Repository นะครับอัปเดต Enterprise Repository ของ POC นะครับโทษทีนะก็คือถ้าเราซื้อ subscription เขาจะให้เรื่องการอัปเดตแบบ Enterprise มาซึ่งมันดีนะครับก็ฮอตฟิกอะไรต่างๆเนี่ยจะได้นะครับแต่ถามว่าไม่ซื้อได้ไหมก็ได้นะครับแต่แน่นอนว่าจะไม่ได้ใช้แบบที่เป็น Enterprise Repository ผมก็มี deliver ให้คนที่เขาสนใจอยู่นะครับแต่ subscription นะครับก็ subscription ผ่านเว็บนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นระบบของเยอรมันนะครับเป็นระบบของเยอรมันเสานี้ก็มีนะไม่ต้องลากไปไกลขนาดนี้เสานี้ก็มีครับปลั๊กไฟมีทุกเสาเลยไม่มาเหรอครับผมขึ้นไว้เลยนะเอาเหรอฮะลองดูมันอาจจะเป็นเบรกเกอร์นั่นแหละครับตอนนี้ผมเริ่มทำงาน System Engineer มาได้1 เดือนแล้วครับช่วยแนะนำแนวคิดสำหรับการทำงานต่อไปโอ้ System Engineer เบรกเกอร์อยู่ในนี้แหละครับมันจะเป็นโทษทีนะขออนุญาตนะมันจะเป็นเบรกเกอร์ลงรถนะครับมันน่าจะคลิปถ้าปลั๊กไฟไม่ได้ช็อตใช่ไหม พอดีเมื่อกี้ผมเปิดนั่นเปิดสวิตช์นั่นเปิดเลยปึ้งโอเค มันน่าจะทิปใช่ไหมโอเคนะปลั๊กไฟมีแทบทุกเสานะเพราะว่าเคยมีปัญหาว่าปลั๊กไฟไม่พอนะครับจะเสียบได้หมดเลยนะเดี๋ยวมีน้องจะเบียร์น้องเขาถามว่าผมเริ่มทำงาน System Engineer มาได้1 เดือนช่วยแนะนำแนวคิดในการทำงานนี้ต่อไปหน่อยครับโอเคผมก็เป็น System Engineer มาก่อนนะพวกเรานะครับ System Engineer มันโคตรน่าภาคภูมิใจเลยนะครับ System Engineer มันคืออาชีพและงานที่น่าต่อให้ปัจจุบันเนี่ยงานไอทีนะเขาซอยตำแหน่งอะไรก็ไม่รู้แต่พี่รักบอกเลยนะว่าคนที่ดู System คือ System Engineer ต่อให้คุณซอยยิบนั่นแหละ Specialist ด้านนั้นตรงนี้แหละ
แต่มันคือ System Engineer ดังนั้นคนที่เป็น System Engineer เนี่ยเป็นงานโคตรดีอยู่แล้ว แต่ดังนั้นเนี่ยเราอย่าหยุดอยู่แค่การเป็น Specialist เมื่อไหร่มีคำว่า Specialist หมายความว่าอะไรเราอะช้างมันมีทั้งตัวเข้าใจไหมครับ Specialist หมายความว่าคุณอาจจะเป็นขาช้างด้านซ้ายอยู่คุณอาจจะเป็นขาช้างด้านขวาอยู่คุณอาจจะเป็นงวงช้างคุณอาจจะเป็นหางช้างคำว่า Specialist มันเป็นอย่างนั้นนะครับยิ่งองค์กรใหญ่ยิ่งจำกัดคนลงไปในแนวนะครับ Specialist มากยิ่งขึ้นนะดังนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าไอ้ Specialist เนี่ยมันได้ทำงานแค่เล็กๆน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆกลับมาแล้วเราควรจะทำไงนะครับเราควรจะเป็น System Engineer ที่หนึ่งเลยนะครับในช่วงแรกๆเราจะมองโจทย์ในการเรียนรู้ของตนเองไม่ออกแต่เราจะรับงานเนี่ยอย่างเช่นเขาให้เราไปทำอะไรเขาให้เราไปดูระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับโทษทีนะ เขาให้เราไปดู virtualization เขาให้เราไปดู exchange AD ดู server system นะครับคนที่ดู system engineer อันที่หนึ่งเลยคุณจะต้องจับสาระสำคัญของการเป็น system engineer ก่อนนะก่อนคือหนึ่งระบบที่มันเป็น core หรือระบบหลักของงาน IT เนี่ยมันคืออะไรก็อย่างที่พี่รักบอกอะคอร์สแรกที่เปิดก็คือ Windows Server ที่เกี่ยวกับ Active Directory Domain Controller องค์กรพี่เองเนี่ยดู Windows Server เนี่ยตั้งแต่เวอร์ชัน NT4 ตอนนั้นก็ไม่ได้ดู NT4 เลยแต่ดู Windows Server 2003 ยุค Windows Server 2003 นะครับมีวายเวลาทำ Windows Server 2003 ยุคนั้นก็ยังต้องไปแตะ Windows NT4 Windows 2000 Server นะครับพอเราเข้าใจเรื่องพวกนี้ดีเนี่ยเข้าใจ Active Directory ดีเนี่ยสมัยนั้นก็ Migration ทำไม Active Directory Domain Controller มันถึงสำคัญเพราะองค์กรใดๆไหนๆก็ตามเขามีคอมพิวเตอร์หลายร้อยเครื่อง800เครื่อง1,000เครื่องหรือมีเป็นหมื่นเครื่อง User เป็นหมื่นเป็นพันเครื่ององค์กรเหล่านั้นเนี่ยมันจะใช้ Windows Workgroup หรือเปล่าก็ไม่ใช่ไงเขาก็ใช้ Windows Server บวกกับ Active Directory เรื่อง Active Directory เนี่ยมันคือระบบหลักในองค์กรของทุกๆองค์กรด้วยซ้ำเข้าใจเรื่องนี้อย่างเดียวเนี่ยมันยังเป็นโซลูชันที่พ่วงกับ Microsoft Exchange Microsoft SharePoint นะ Exchange โอเคบางองค์กรอาจจะไม่ใช้ไปใช้ Office 365คำถามคือ Active Directory ยังสำคัญไหมก็ยังสำคัญเพราะเขาซิงค์ขึ้นไปข้างบนหลักการยังคงเหมือนเดิมนะครับดังนั้นถ้าเข้าใจเรื่อง Active Directory Windows Server แล้วเราจะสบาย System Engineer เนี่ยคำถามหน่อย Network Engineer Network Engineer ระบบ Network เขาเรียกระบบไหมเขาเรียกระบบไหม Network อะนะครับจริงๆ Network มีตำแหน่ง Network Engineer ถูกไหม Network มี Network Engineer ใช่ไหมฮะแต่ว่าคำว่าเราเป็น System Engineer เนี่ย Network Engineer มันคือ subset ของคนที่ดูระบบนะน้องๆคนที่ดูอยู่นะครับ Network Engineer ก็ยิ่งใหญ่แต่ Network Engineer อยู่ภายใต้ระบบดังนั้นเราเป็น System Engineer เราก็ต้องเข้าใจระบบ Network ด้วยอาจจะไม่เก่งเท่ากับคนที่ดู Network Firewall Core Switch AP Advanced Technology นั่นโน่นนี่แต่ก็ต้องเข้าใจ Network Basically อย่างเช่นอะไร Network Routing VLAN Policy Firewall ทำไมเราต้องเข้าใจบน Infrastructure ที่เราดูแลอยู่ไม่ว่าเราจะใช้เทคโนโลยี Virtualization อยู่บน Cloud หรืออยู่ข้างล่างมันคอนเซปต์เดียวกันมันคือคอนเซปต์เดียวกันคอนเซปต์อะไรล่ะข้างบนเนี่ยมีแอปพลิเคชันข้างบนมีแอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชัน Public ให้ข้างนอกวิ่งเข้ามาถูกไหมครับมันก็ต้องวิ่งจากข้างนอกเข้ามา
ผ่าน IP จริง หรือ Public DNS เข้ามา เราก็ต้องรู้ว่าแอปพลิเคชันนี้มันจะต้องวิ่งผ่านพอร์ตอะไรถูกไหมครับ ก็ต้องไปคุยกับไฟวอลให้ได้ให้เป็น หรือแม้ไม่คุยเราเองก็รู้ล่วงหน้าว่า by design ระบบนี้มันต้องวิ่งผ่านไฟวอลและผ่านไฟวอล policy ต้อง allow อะไรบ้างถูกไหม allow application อะไรบ้างนะเราก็ต้องรู้นะครับ แล้วก็เวลาต้องการที่จะคุยกับ Network ก็บอกว่าขอให้ Network Engineer เปิดพอร์ตนี้ allow application แบบนี้นี้ให้ แล้วก็ทาง virtual IP วิ่งเข้ามา NAT หรือ PAT จะ NAT ทั้งเครื่องหรือคุณจะทำพอร์ต Accelerate ก็ได้ถูกไหมครับก็ทำได้อย่างเงี้ยเราเป็น System Engineer เราต้องมองภาพระบบให้ออกที่น้องถามพี่ยังไม่ได้พูดถึงแนวคิดนะจริงๆเคยมีคลิปที่ทำแนวคิดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราทำ System Engineer ภาพมุมมองที่เราเดินต่อข้างหน้าคือ1เราต้องเข้าใจเรื่องระบบนะครับเริ่มต้นจากสักระบบที่ตัวเองทำงานอยู่มองให้ทะลุขนาดไหนก็มองให้ทะลุว่าระบบนี้ทั้ง System นี้นะครับตั้งแต่ Client User เองวิ่งเข้ามาใช้งานระบบเขาวิ่งเข้ามาใช้งานยังไงระบบนี้มีเซิร์ฟเวอร์เครื่องเดียวหรือ2เซิร์ฟเวอร์3เซิร์ฟเวอร์เกี่ยวข้องกันสมมติเราดูเหมือนเราดู ERP ดูแอปพลิเคชันให้องค์กรเราอ่ะมันขึ้นอยู่กับบริบทเนาะที่ถามเนี่ยถ้าเราคือ IT เป็น System Engineer ในองค์กรเราแน่นอนว่าเราต้องสแกนเรามีเซิร์ฟเวอร์3โหนดทำคลัสเตอร์กันอยู่ทำ virtualization กันอยู่ดีไซน์แบบไหน SCI อะไรยังไงเรามีไฟวอลยี่ห้อ FortiGate Palo Alto Sophos หรือยี่ห้ออะไรนะครับสแกนเราใช้เน็ตเวิร์กอะไรปัจจุบันจาก Client วิ่งเข้ามาเซิร์ฟเวอร์วิ่งเข้ามาสู่นะครับจาก Client วิ่งเข้ามาสู่เซิร์ฟเวอร์ผ่านไฟวอลไหมหรืออะไรพวกเนี้ยก็ต้องดูนะครับซึ่งก็จะทำให้เรามีความเข้าใจเรื่องระบบขององค์กรเราแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำเรื่อง Network Diagram ให้เข้าใจนะครับพอถ้าเราจะเข้าใจง่ายๆต้องไปแกะระบบแล้วก็ทำ System Diagram ออกมานะครับ Network Diagram ก็เป็นส่วนหนึ่งของ System Diagram นะครับแต่คำว่า System Diagram สมมติว่าพวกเราเป็น System Engineer ที่ดูแลระบบ SAP ERP ระบบอะไรต่างๆก็แล้วแต่ทำ Diagram ขึ้นมานะครับถ้าทำ Diagram จะทำให้เรามีความเก่งนะครับเข้าใจระบบอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเอาจริงอ่ะทำ System Diagram ซึ่งเป็น Logical Diagram นะครับรวมทั้งทำ Physical Diagram Physical Diagram ก็คือเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้มันเสียบ Network รูอะไรบ้างวิ่ง10 กิกวิ่ง1 กิกไปสวิตตัวไหนสวิตตัวนี้พอร์ตนี้ VLAN อะไรแท็กอะไรบ้างข้างใน Routing คืออะไร Gateway คืออะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับนั่นน่ะดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเป็น System Engineer ก็ต้องฝึกพี่บอกเลยนะว่าความรู้ที่จะเป็น System Engineer ต้องเข้าใจ Principle อ่ะหลักการอย่าครูพักรักจำผมเห็นคนที่ทำงานแล้วครูพักรักจำมาเยอะนะครับพอเจอปัญหาเนี่ยมันรักจำมาไม่เข้าใจการแก้ปัญหามันจะมั่วเวลาเกิดปัญหาเนี่ยแทนที่คุณจะแก้ปัญหาได้เร็วนะครับคุณกลับไปเวิร์นเวิร์กกับอะไรบางอย่างนะครับคนที่มี principle หรือหลักการความเข้าใจที่ถูกต้องเวลาแก้ปัญหาเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าอาการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรเขานะครับเหมือนที่รักเองก็แก้ปัญหาอย่างนั้นเวลามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมันจะมี symptom หรือ error ที่เราเซิร์ชกันนะ error พอมี error ลักษณะเนี้ยถ้าเรามีความรู้ที่แน่นหลักการถูกต้องอย่างผมเองเนี่ยผมจะสามารถที่จะบอกได้เลยว่าไอ้ปัญหานี้อย่าไปงมกับเรื่องอื่นนะไปที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ทำให้สามารถระบุปัญหาและแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะครับจนกระทั่งอันนี้อย่าคิดว่าพูดเวอร์นะมันเคยมีปัญหาที่ลูกค้านะครับแล้วลูกค้าก็เคยเมื่อสมัยก่อนนะที่ยังทำเอนจิเนียร์อยู่จริงๆต่อให้สมัยนี้ก็มีออร่าที่แรงพอสมควรมีปัญหาปุ๊บถ้าเข้าไปปุ๊บปัญหาหายไปเลยนะครับแต่ทุกวันนี้งานที่ผมดูแลเนี่ยแทบปัญหาน้อยมากเหตุผลเพราะอะไรรู้ไหม1 mindset ในการทำงานด้านไอทีของเรา
หรือการเลือกซื้อบริการด้านไอทีของเรามันจะต้องแตกต่างจากการซื้อของที่เปรียบเทียบราคาได้ IT Solution และ IT Service มันเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะทำระบบอะไรก็ตามดีไซน์ของระบบสำคัญก่อนดีไซน์ของระบบนะดีไซน์ของระบบมันจะบอกว่าระบบนี้มีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรดีไซน์มันอาจจะไม่ได้เพอร์เฟกต์เพราะมันอาจจะถูกจำกัดด้วยเรื่องเงินบัดเจ็ตติ้งแต่ดีไซน์เนี้ยมันเป็นแบบเนี้ยมันจะสามารถขยายได้ดีไซน์ไม่ถูกต้องหลายๆองค์กรให้ค่ากับวัตถุหรือเทคโนโลยีมากกว่าโดยไม่คำนึงถึงดีไซน์แล้วมองว่าเอาของดีมาเอาของที่มีชื่อเสียงมาแล้วมันจะแก้ปัญหาอันนี้ผิดมากเพราะท้ายที่สุดจะได้จ่ายตังค์แพงแต่ปัญหาไม่หายไปผมเจอเยอะและผมก็ช่วยเขาแก้ปัญหาบ่อยปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าผมเองเนี่ยมีงานที่ต้องทำเยอะมากกับการที่ได้ช่วยเขาเหล่านั้นแหละนะครับแล้วก็มีหน้าที่คือเอาความรู้ไปช่วยให้เขาลดค่าใช้จ่ายดังนั้นผมจะให้ความสำคัญกับการเข้าใจเรื่อง workload พฤติกรรมของระบบก่อนนะครับเข้าใจ workload เข้าใจ system นั้นๆนี่คือหน้าที่ของ engineer นะครับไม่ใช่หน้าที่ของคือคนที่จะมา deliver solution ให้ไม่พูดถึงเรื่องขายนะสุดท้ายมันก็คือการขายหรือส่งมอบนั่นแหละแต่ว่าก่อนที่เขาจะมาสู่ขั้นตอนนั้นเนี่ยเขาต้องหาคนที่เข้าใจและคุยได้คนที่เป็น system ที่เข้าใจเนี่ยจะมองระบบออกอย่างชัดเจนนะครับพวกเราก็ต้องไปฝึกฝนให้ตัวเองมองระบบให้ออกอะระบบมันสุกซ่อนอยู่อย่าง virtualization เนี่ยมันก็คือระบบหนึ่งแต่ข้างในเนี่ยมันยังมีงานแอปพลิเคชันงาน database งานระบบต่างๆถูกไหมครับอยู่ข้างในนั่นแหละซึ่งบางทีเนี่ยมันมีปัญหาคอขวดนั่นตรงนี้เขาไม่รู้ไงเขาไม่เข้าใจดังนั้นไอ้เรื่องพวกนี้มันสำคัญนะครับระบบมันก็มีหลายระบบแบ็กอัพก็เป็นระบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวให้แนวคิดของน้องเจเบียก่อนอาชีพของเราชาวไอทีแน่นอนว่าเราคือความความหวังของเขาความหวังของยูเซอร์ของเราความหวังขององค์กรของเราเราเนี่ยมีหน้าที่จะต้องเผชิญปัญหาอยู่เป็นเรื่องปกตินะน้อง mindset ของเราคือแน่นอนเราคือคนทำงานด้านไอทีนะครับดีคือระบบไอทีถูกออกแบบไว้อย่างดีปัญหาน้อยจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามรู้ปัญหาแก้ไขปัญหาได้เร็วถูกวางระบบไว้ดีนะครับแก้ปัญหาได้เร็วนั่นคือโชคดีอีกมุมหนึ่งก็คือเราเข้าไปเป็นไอทีมันอาจจะคาราคาซังมาก่อนเราแล้วนะครับเราจะมีเราจะเจอปัญหาทุกวันเราจะกระทบกระทั่งกับยูเซอร์หรือใครก็ตามที่มี power หน่อยเข้าใจปะแล้วอาจจะมาลงที่ไอทีลงที่ไอทีนะครับไอทีเองเนี่ยก็ต้องมี positioning ของตัวเองเหมือนกันนะครับแน่นอนถ้าเราไม่อยากถูกมองว่าเอ้ยเองคือไอทีที่เสียบปลั๊กอะไรก็ตามที่เสียบปลั๊กได้ยูจะต้องอะไรนะอะไรที่เสียบปลั๊กได้คือคนรับผิดชอบของมึงเว้ยเราต้องแสดงให้เขาเห็นถึง positioning ของเราว่าเฮ้ยเราคือ level engineer เราคือไอทีขององค์กรเราคือก็ต้องพัฒนาตัวเองนะครับดังนั้นภูมิของเราก็ต้องมีแต่ mindset ก็คือเราจะต้องเจอเรื่องปัญหาไม่ใช่ต้องทำใจนะพี่รักไม่ได้บอกให้ทำใจคุณต้องเข้าใจว่าอาชีพของเราย่อมเจอปัญหาและความต้องการเป็นเรื่องธรรมดาปัญหานี้แน่นอนมันมีคนใส่อารมณ์หน้าที่ของเราก็ต้องมี mindset ที่ถูกต้องกับตัวเองก็คือมันมีคำภาษาอังกฤษคำหนึ่งที่เคยรู้และใช้อยู่อะไรจะมาก็มาก็แน่นอนเราเป็นคนไอทีนี่พรุ่งนี้เราเดินไปที่ออฟฟิศเราเดินไปที่งานนะครับทุกหน้าที่ทุกตำแหน่งมันมีปัญหาทั้งหมดนั่นแหละไม่ใช่แค่ไอทีแต่แน่นอนไอทีมันจะมีปัญหาอยู่ล่ำไปนั่นแหละแต่ปัญหาของไอทีที่มากที่สุดก็คือเรื่อง user นะไม่ใช่เรื่อง data center system นั่นนู่นนี่ถ้าคุณออกแบบระบบดีถ้าคุณใส่ใจการออกแบบระบบเข้าใจมีคำถามระบบนี้ออกแบบแล้วมีข้อดีจุดอ่อนอะไรถ้าเกิดเคสอย่างนี้นี้คุณเองก็ต้องมีคำถามอันชาญฉลาด
เหมือนกันที่จะถามเพื่อที่จะได้คำตอบว่าอ๋อมันมีจุดอ่อนมันมีจุดแข็งมันมีอะไร ถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้ถูกป้องกันโดยอะไรวิธีแก้ไขปัญหาของคุณคืออะไร คุณก็ต้องมีเรื่องพวกนี้ด้วยไงถูกไหม mindset ของเราก็คือแน่นอนฉันพร้อมเผชิญปัญหา อย่างคนฉลาด ฉลาดยังไงล่ะ ก็ฉลาดอย่างที่ว่าหนึ่งสแกนปัญหารู้เลยว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรสองปัญหานี้ไอ้ที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาโดยใช้ของเดิมที่มีอยู่เนี่ยแต่ดีไซน์รีดีไซน์ใหม่ทำได้ไหมเฮ้ยทำได้อาจจะมีแค่เซอร์วิสแต่ของไม่ต้องซื้อทำได้ไหมของไม่ต้องซื้อทำได้ไหมเฮ้ยทำได้ดังนั้นเนี่ยรีดีไซน์ใหม่ของไม่ต้องซื้อได้ระบบใหม่ stable ด้วยวิธีคิดใหม่ดีไซน์ใหม่ไม่ต้องซื้อของใหม่เนี่ยเห็นไหมอีกแบบหนึ่งคือของเดิมมันยังกับผีตายซากเป็นผีดิบการที่เราจะปลุกผีดิบหวังดีกับองค์กรแล้วพยายามใช้ของเดิมแต่อยากได้ความมีเสถียรภาพมีประสิทธิภาพคำถามคือมันทำได้หรือเปล่ามันทำได้ไหมถ้ามันทำไม่ได้ซึ่งพี่รักก็บอกว่าพี่รักเคยเจอคนที่หวังดีแต่ต้องบอกว่าประสงค์ร้ายกับองค์กรก็คือคุณพยายามลดคอสให้กับองค์กรโดยคุณพยายามที่จะซ้ำเติมในองค์กรไปคลาเดียวกันคำว่าลดคอสในที่นี้คือซื้ออะไรที่ถูกๆมาใช้อ่ะแต่องค์กรคุณคือองค์กรที่รอไม่ได้แล้วอ่ะองค์กรของคุณคือคนมันต้องไปข้างหน้าแต่คุณมาดีไซน์ระบบแบบอย่างยกตัวอย่างนะอันนี้มันอาจจะไม่ได้จริงสำหรับทุกองค์กรยกตัวอย่างอย่างเช่นการแบ็กอัพข้อมูลอย่างเงี้ยครับบางที่เนี่ยเอาฮาร์ดดิสก์มาถอดมาเสียบอย่างเงี้ยมาถอดเสียบปั๊กเข้าใจไหมครับแทนที่จะใช้ซื้อเนตมาหรือซื้อเทปแบ็กอัพมาเทปแบ็กอัพก็ดูโบราณเนาะนะครับกลับกลายเป็นใช้วิธีแบบพยายามที่จะลดคอสให้มากที่สุดซึ่งอันนี้ก็ไอทีเป็นคนคิดให้นะและองค์กรเนี่ยผู้บริหารนี่ไม่เข้าใจเรื่องไอทีเลยยุคปัจจุบันเนี่ยผู้บริหารหลายคนก็คงพยายามที่จะเข้าใจเรื่องไอทีเราเองเนี่ยในฐานะที่เป็นคนดูแลระบบไอทีเป็นซิสเต็มไอทีเป็นความหวังเดียวองค์กรเราก็ต้องมีความรู้ในแง่ของการบริหารจัดการไอทีด้วยเข้าใจใช่ไหมยุคนี้มันไม่ใช่ยุคซิสเต็มเอนจิเนียร์เข้าใจแต่ระบบแล้วต้องเข้าใจเรื่องการจัดการด้านไอทีIT Service Management คุณเป็น IT Engineer แต่คุณจะต้องมีทักษะการเป็น IT Manager ไปในตัวเลยนะทำไมพี่รักถึงพูดอย่างนั้นรู้ไหมเพราะว่าเราต้องวางแผนนะครับเราต้องวางแผนองค์กรเราว่าเอ้ยองค์กรเราใช้ไอทีมาแบบเนี้ยนะครับในขณะที่ business มันเริ่ม critical มากเกิดดาวไทม์เนี่ย1 ชั่วโมงเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยครึ่งวันไม่มีปัญหาเลยนะปัจจุบันเนี่ยเกิดดาวไทม์เนี่ย1 ชั่วโมงจะเป็นจะตายกันแล้วนะครับเราก็ต้องคอยสังเกตอาการหรือ business requirement หรือ business growth พวกนี้ด้วยนะครับดังนั้นเราก็ต้องมานั่งดูเรื่อง capacity มาดูเรื่อง demand ของการใช้งานระบบของเราเนี่ยเราเป็น IT engineer เราก็ต้องดูด้วยเหมือนกันนะไฟล์แชร์ข้อมูลมันโตขึ้น data storage มัน growth หรือ total system ของเรามัน growth หรือ database ของเรามันโตขึ้นมากด้วยธุรกิจมันโตอ่ะเดิมทีมันเก็บแค่ text file ปัจจุบันมันเก็บทั้งวิดีโอเก็บทั้งรูปภาพความละเอียดสูงสมัยก่อนนะกล้องเนี่ยมันถ่ายไม่ละเอียดปัจจุบันเนี่ยไฟล์กล้องจากรูปภาพกล้อง1 เมกเนี่ย1 ไฟล์เนี่ยมันหลายเมกเลยแล้วแต่ธุรกิจนะธุรกิจบางธุรกิจเขาต้องถ่ายรูปธุรกิจประกันธุรกิจเคลมเงี้ยที่ผมเจอเงี้ยนะครับก็ต้องมีแบบนั้นถ่ายรูปทีเป็น10รูปด้านหน้าด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังซุ้มล้อนั่นโน่นนี่อะไรเงี้ยมันเยอะแต่พวกเนี้ยมันมีเอฟเฟกต์กับ business growth กับ system growth ด้วยเป็นไงฮะนะครับเป็นต้นนะอันนี้พี่รักก็เล่าให้ฟังดังนั้น mindset ของคนที่เป็น IT engineer หนึ่งเลยพัฒนาตัวเองให้พร้อมให้มีความเข้าใจมองงานที่ตัวเองทำมองระบบที่ตัวเองทำให้ขาดให้เข้าใจมองให้ขาดมองว่า user เข้ามาใช้งานอย่างไรถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กระทบกับ user ยังไงหรือไม่กระทบปัญหาที่เกิดขึ้นเนี้ยนะครับ user บอกว่าระบบล่ม
นะครับ หลายที่พี่รักก็ต้องสอนเลยครับ ผมไปเจอลูกค้าหลายที่นะครับ เล่าประสบการณ์ให้พวกเราฟังว่า ระบบล่มนะครับ ระบบล่มคำว่าระบบล่มเนี่ยมันเป็นคำพูดที่รุนแรงมากนะครับ ผมเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นเลย ผมก็ถามขึ้นเลยว่า เดี๋ยวนะ ระบบล่ม คนข้างๆเช็คหน่อย มีปัญหาไหมอ๋อไม่มีครับพี่รัก ใช้งานได้ปกติ เฮ้ย ไม่ใช่ระบบล่ม ยูเซอร์มีปัญหานี่ ดังนั้นเราเป็นไอทีเป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจ ยูเซอร์พูดแบบนั้นระบบล่ม เราก็ต้องให้ข้อ เราก็ต้อง เอ้ย เอางี้ มีวิธีเช็ค เช็คหน่อยว่า 1 คนเนี้ยมีปัญหาจริงที่เขาบอกมา เราไม่ว่ากัน 2 เราไปดูซิข้างๆ เป็นไง เฮ้ย ไม่ล่มครับที่รัก ไม่มีปัญหาเลย ใช้งานได้ปกติ ฉันใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เฮ้ย เธอเป็นไรยังมาเย้ยกันอยู่นะ เขาเล่นๆกัน ยูเซอร์เนี่ย เขาเล่นกัน เห็นไหม พอเป็นแบบนี้ เฮ้ย ไม่ใช่ระบบล่ม แต่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ หรือยูเซอร์เครื่องนี้ มีปัญหาบางอย่าง หรือโซนนี้ทั้งโซนใช้งานไม่ได้ เฮ้ย แผนกอื่นใช้งานได้ไหม แผนกโน้นน่ะใช้งานได้ไหม ได้ แล้วพอเช็คปุ๊บนะครับ ที่พี่พูดอย่างนี้เพราะว่าบางทีเนี่ย คุณรับรายงานจากยูเซอร์มา คุณไปกระตกกระตักตกใจแพนิคเนี่ยอ้าวเหรอ แล้วคุณก็ไปแก้ คุณรีโมทเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์เลย แล้วไปอะไรก็ไม่รู้ แต่คุณไม่ได้เช็คว่าคนอื่นเขามีปัญหา ยูเซอร์มีปัญหาทุกคนหรือเปล่า ผลลัพธ์คือคุณรีโมทไปที่เซิร์ฟเวอร์ แล้วคุณก็พยายามไปดูอีเวนต์หลอกนั่นโน่นนี่เสียเวลาแก้ไขปัญหาทั้งๆที่มันไม่มีปัญหาครับเราไม่มีปัญหาเลยแต่สิ่งที่คุณทำก็คือคุณฟังระบบล่มครับ ระบบล่มครับ พอฟังปุ๊บด้วยทักษะของคุณที่คุณอาจจะไม่ได้เยอะมาก กลายเป็นคุณไปแพนิคแล้วคุณก็ไปแก้ปัญหาที่เซิร์ฟเวอร์ แก้แย่สุดคือพยายามแก้นั่นโน่นนี่เช็คไปแก้อะไรก็ไม่รู้ไปเซิร์ชหานั่นโน่นนี่ตาม error นั่นน่ะที่เกิดขึ้นเนี่ยปรากฏว่ายูเซอร์คนอื่นเขาไม่เป็นไรเลย แต่ไอ้คนนี้แหละเป็นอยู่คนเนี้ยหรือเป็นอยู่วงแลนนี้ด้วยซ้ำเป็นอยู่ในวงแลนนี้ หรือเป็นอยู่ฟลอร์นี้ฟลอร์อื่นไม่เป็น หรือซอฟต์แวร์มีโมดูลนี้มีปัญหา อย่างเงี้ยเป็นต้น แต่คุณเนี่ยไปแก้ปัญหาที่เซิร์ฟเวอร์ ไปนั่นโน่นนี่ไปแย่กว่านั้นคือไปแก้ปัญหาเซิร์ชไปเขาบอกว่าไปแก้ลินพิตี้นี่เอาละเห็นไหมครับ มันไปไกลมากเลยนะทั้งที่จริงเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้มีปัญหาเลย แต่คุณจะแพนิคแล้วคุณไปใช้วิธีการที่ผิด เข้าใจไหมคุณไปใช้วิธีการที่ผิด แทนที่คุณจะถ้าคุณรู้ว่า user คอมพิวเตอร์ client แผนกเนี้ยคนที่เลยมีปัญหาเนี่ย คุณไปจัดการที่ user คนนั้น จบไม่เกี่ยวกับ server system ถูกไหมครับ ดังนั้นคุณจะต้องมีสตินะในการที่จะ troubleshooting ใช่ไหมที่พี่รักพูดเนี่ย เห็นไหมครับ คนละกรณีเลย ผมเจอหลายครั้ง user มีปัญหาและปรากฏว่า IT ฟัง IT คิดว่ามันคือปัญหาและ IT ก็ไปแก้ไขปัญหาที่เซิร์ฟเวอร์พังกว่าเดิม พังยิ่งกว่าเดิม ทั้งที่มันไม่มีปัญหาเลยนะครับ ดังนั้นคนที่เป็น System Engineer เนี่ยนะฝึกเริ่มต้นที่ Windows Server อย่างที่คุณก๊อตซิล่า SME เพิ่งมาจับ AD และจะนำ AD มาใช้ก็ช่องนี้แหละครับ Cross Windows Server ดีครับ ดีครับนะถ้าได้เรียนอยู่ในคอร์สนั้นถามได้นะ เรียนในคอร์สนั้นถามได้เลยนะครับ คนที่เข้าใจ Active Directory เนี่ย คุณจะใช้ทรัพยากรอันน้อยนิด เคาะคีย์บอร์ดเข้าใจเรื่อง policy deployment ปึ้งไปคอมพิวเตอร์ user 1,000 user คุณทำได้เลย เห็นไหมครับ และหลังจากนั้นก็แอดออนครับจะเข้าใจอะไรนะครับ หลังจากนั้นคุณเข้าใจ Active Directory เก่งแล้ว คุณเข้าใจ Exchange คุณเข้าใจ Azure คุณเข้าใจนั่นโน่นนี่นะครับ คุณเข้าใจ System ของแอปพลิเคชันในองค์กรคุณเข้าใจ Database จริงๆ Database เองเนี่ยอย่างถ้าเป็น SQL
อย่างถ้าเป็นอะไรก็ตามก็มาใช้ LDAP ถ้าเป็น Microsoft เองเนี่ยมัน integrated อย่าง SQL Server อยู่บน Windows Server ซึ่ง Join Domain ก็ดึง user จาก Active Directory ไปใช้งานได้ บางที่เขาเขียน source application ดึง user authent จาก Active Directory ด้วยซ้ำถูกไหมนั่นไงคุณเข้าใจคุณก็ต้อง integrated กับระบบอื่นได้ด้วยใช่ไหมนะครับซึ่งผมบอกคุณ Godzilla SME เลยว่าบอกเลยครับว่าคุณมาถูกทางแล้วทำไมไม่สนใจ Linux ล่ะในธุรกิจใครใช้ Linux บ้างมันน้อยมากในธุรกิจนะในบริษัทเอกชนเนี่ยแต่ไม่ใช่ว่า Linux ไม่ดี Linux อะดีนะครับแต่มันไม่ได้ใช้ในเชิงธุรกิจไงแต่ก็มีองค์กรที่เขาใช้เชิงธุรกิจอย่างเช่นที่ผมเห็นคือ Global House ที่แอปพลิเคชันเขียนอยู่บน Ubuntu เลย Client อยู่บน Ubuntu ก็ลดคอสไปแต่แน่นอนเขาต้องทุ่มสภาพกำลังเกี่ยวกับเรื่อง Technical Support ของ Ubuntu กับแอปพลิเคชันนั้นนะอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีนะมีนะครับแต่องค์กรจำนวนมากที่เป็นองค์กรในประเทศไทยเป็นบริษัทเอกชนใช้ Active Directory หลายองค์กรยังใช้ Microsoft Exchange Server อยู่เลยทำไมล่ะถึงไม่ใช้365นะครับเพราะว่าอะไรเพราะถ้าซื้อไลเซนส์บน365มันแพงไงมันต้องจ่ายทุกปีในขณะซื้อ Exchange Server จ่ายครั้งเดียวบวกแคลจ่ายครั้งเดียวใช้เป็น10 ปีก็ยังได้ถูกไหมมันประหยัดต้นทุนตรงนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องเมลคุณก็ต้องมีไฟล์องค์กรไหนไม่มีไฟวอลบ้างเราเป็น System Engineer ต้องเข้าใจไฟวอลไหม FortiGate Palo Alto ต้องเข้าใจไหมต้องเข้าใจเก่งไหมถ้าเก่งได้ก็เจ๋งอันนั้นคือเสือติดปีกถ้าคุณทำระบบเมลคุณต้องเข้าใจอีเมลเกตเวย์ไหมก็ต้องเข้าใจคุณจะเข้าใจอะไร FortiMail ก็ต้องเข้าใจอย่างพี่รักก็ต้องเข้าใจคุณใช้เมลเกตเวย์ยี่ห้ออื่นคุณต้องเข้าใจแต่มันหลักการเดิมไหมหลักการเดิมเห็นไหมครับคุณต้องเข้าใจโซลูชันแอนตี้ไวรัสไหมก็ต้องเข้าใจคุณต้องเข้าใจโซลูชันแบ็กอัพไหมก็ต้องเข้าใจไอ้พวกเนี้ยงาน System Engineer เลยหันไปทางไหนระบบกล้อง CCTV ถามว่าเป็น System Engineer ไหม CCTV ก็เป็น System Engineer นะ CCTV ก็ต้อง System Engineer ต้องดีไซน์กล้องแบบ5 ตัว 10 ตัวไม่ต้องดีไซน์ให้มากช่างทำได้แต่เราเป็น System Engineer เราดีไซน์เขาเก็บเป็นหลายปีข้อมูลกล้องเป็นหลายเทราไบต์เขาต้องการดูย้อนหลังกล้องในโรงงานอุตสาหกรรมดู3 ปี 2 ปีทำไงช่างธรรมดาทำไม่ได้แต่เอนจิเนียร์อย่างเราที่เป็นคนดีไซน์เรื่องพวกนี้เราทำได้เห็นไหมนะครับพี่ครับพอดีผมเพิ่งทำงาน IT Support โรงงานต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับมีพื้นฐานมาจาก IT Admin IT โรงงานต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอันที่หนึ่งเลยต้องมีพอเข้าไปนะครับสแกนดู job description ตัวเองว่าทำอะไรได้บ้าง handle หน้าที่หลักของตัวเองให้ดีก่อนนะน้องสุวิจักรhandle งานของตัวเองสแกนตอนสุวิจักรเข้าไปรับฟัง orientation จากโรงงานจากพี่ๆ IT ที่เป็นรุ่นพี่ผมดูแลอะไรบ้างหนึ่งเราได้รับโจทย์ว่าดูแลอะไรบ้างสเก็ตออกมาแล้วเขียนผังระบบที่เราดูแลออกมาเรียนรู้มันว่าระบบเนี้ย user ที่เราดูแลเขาใช้โปรแกรมอะไรเขาใช้โปรแกรมนี้เกี่ยวข้องกับเซิร์ฟเวอร์ตัวไหนเกี่ยวข้องกับเน็ตเวิร์กยังไงต้องถ้ามันมักจะมีปัญหาที่มันเกิดขึ้นอะไรบ้างแก้อย่างไรนะครับพี่ๆเขาอาจจะไม่ได้มีคู่มือที่จะมาคอยแนะนำหรอกมันหน้างานจริงมันไม่ได้มีถ้ามีก็อาจจะไม่อัปเดตก็ต้องเข้าใจกันนะรุ่นพี่เขาก็งานเยอะนะครับเรามีหน้าที่ในการที่จะพร้อมที่จะเรียนรู้2แทนที่จะรอรับเราสแกนระบบนะครับรับฟังสแกนระบบถ้ามีคู่มือเก่าเอามาอ่านให้เข้าใจให้ตกผลึกระบบที่เป็นหน้าที่หลักโดยเร็วทั้งหมด Network LAN Support Wi-Fi Client งาน Client งาน Wi-Fi งานต่างๆให้เข้าใจทั้งหมดเข้าใจตรงนี้ก็เหมือนตำราเข้าใจเรื่องนี้ที่เป็นงานก็เหมือนเข้าใจเรื่อง User เราต้องสร้าง AD ไหมลูกจอยโดเมนต่างๆเครื่องคอมพิวเตอร์1 เครื่องที่ต้องติดตั้งในบริษัทนี้องค์กรนี้ต้องจอยโดเมนเสร็จปุ๊บลงโปรแกรมอะไรบ้างเช็คลิสต์ซอฟต์แวร์ให้ถูกต้องลงอะไรบ้างแผนกนี้ลงอะไรบ้างให้เข้าใจเรื่องพวกนี้ให้เร็วที่สุดเดือนที่1ให้เข้าใจ
เดือนที่2ให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเดือนที่3ให้แตกฉานเดือนที่4เดือนที่5เดือนที่6ให้เก่งแล้วงานพวกนี้มันจะโคตรง่ายเข้าใจไหมถ้าคุณไม่เก่งคุณจะทำงานได้ง่ายไหมก็ทำงานด้วยความชอกช้ำระกำใจเพราะว่าโอ้ยไม่อยากมาทำงานเพราะมันยากไม่ได้ใช้เวลาแล้วเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้เร็ว1-2-3เดือนเนี่ยเขาพ้นโปร3เดือนหรือ4เดือนก็แล้วแต่ให้ทะลุปุโป่งตั้งแต่เดือนที่2แล้วเข้าใจไหมครับถ้าคุณทำอย่างนั้นได้แล้วคุณทำได้ดีที่สุดเข้าใจได้ดีที่สุดคนที่ทำงานด้วยความเข้าใจก็จะทำงานได้ง่ายเพราะเราสามารถมองอยู่ข้างบนมองเห็นระบบที่เราดูแลพัฒนาตัวเองเรื่องการสื่อสารกับยูเซอร์ด้วยคนไอทีเนี่ยมักจะบอกว่าตัวเองคุยกับคนไม่รู้เรื่องหน้าที่ของเราก็ต้องฝึกในการสื่อสารกับผู้คนให้เข้าใจนะครับภาษาที่เราใช้ก็คือภาษาเทคนิคแล้วก็ลบปรับพัฒนาการพูดให้คนธรรมดาเขาเข้าใจได้ง่ายนะครับโอ้พี่พูดเป็นชั่วโมงแล้วนะโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังนะครับมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาคุยแบบนี้ให้ฟังอยากให้คุยเรื่องเนื้อหาอะไรก็บอกได้นะพี่จะได้มาคุยให้ฟังนะครับพอดีผมต้องไปคุยธุระกับช่างนะเจอกันใหม่นะครับหวังว่าจะเกิดประโยชน์กับพวกเรานะครับบ๊ายบายครับ